สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ช่อง Food Health Variety นำเสนอเมนูจิ้งหรีดทอดสมุนไพรจิ้งหรีดสามารถพบได้ทั่วโลกโดยเฉพาะในเขตร้อนชื้นแล้วก็เป็นที่นิยมมากในประเทศไทยปัจจุบันมีการเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นฟาร์มแล้วก็ส่งออกนอกสามารถทำรายได้มากมายมหาศาลวันนี้เรานำเสนอเมนูจิ้งหรีดทอดโดยการนำเกลือ1 ช้อนชาโรยไปในจิ้งหรีดที่ยังไม่ได้สุกนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่ผงปรุงรส1 ช้อนชาและน้ำมันมะกอกครึ่ง ช้อนชาคลุกเคล้าก่อนที่จะนำไปทอดแล้วก็ใส่ใบโรสแมรี่ประมาณแล้วแต่ชอบคลุกเคล้าให้เข้ากันนำกระทะตั้งไฟกระทะร้อนใส่น้ำมัน 1-2 ช้อนชาเมื่อน้ำมันร้อนเราก็ใส่จิ้งหรีดลงไปคนให้ทั่วใช้ไฟกลางๆไฟไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปนะคะเมนูนี้เราไม่เน้นใส่น้ำมันเยอะใส่น้ำมันเล็กน้อยพอมีรสชาติอร่อยเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่เปิดดูว่าชิมดูว่าตัวจิ้งหรีดสุกหรือยังถ้ายังก็คนให้ความร้อนมันทั่วถึงถ้ารสชาติยังไม่เป็นที่พอใจก็ใส่น้ำปลาลงไป1 ช้อนชาคลุกเคล้าให้เข้ากันใส่น้ำลงไปเล็กน้อยปิดฝาแล้วก็นำใบมะกรูดมาฉีกใส่เพื่อเพิ่มความหอมหลังจากนั้นคนให้ทั่วปิดฝาทิ้งไว้สักครู่เมื่อเปิดดูว่าน้ำแห้งแล้วก็จิ้งหรีดสุกแล้วเราก็ปิดไฟตักไปรับประทานได้ทำเป็นกับแกล้มหรือกินเป็นอาหารว่างก็ได้หรือจะกินเป็นกับข้าวก็ได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Food Health Variety ขอบคุณค่ะ